เดียวกันนะครับจิกนะครับแล้วก็พ่วงนอนก็ไปนะครับเป็นเหยื่อมิสเตอร์ปานนะครับส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ GM นะครับ GM ไมโครชิกนะครับแล้วก็ตาเบ็ดนี่ครับผมจะนำเสนอสวยเลยตัดไมโครชิกเช็คเว้ยเต็มเลยครับหย่อนลงข้างๆใช่ไหมสวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์ปานนะครับกับฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่แนวหินกั้นคลื่นอีกแล้วครับผมอ่าวปอเกรนมารีน่านะครับเดินทางมากับเรือบางอิฐนะครับให้บางอิฐมาส่งนะครับวันนี้มาตามหาฝูงกระมงนะครับซึ่งผมเฝ้าอยู่นะครับปีนี้ยังไม่เจอเลยนะครับกระมงฝูงกระมงของแนวหินกั้นคลื่นนะครับของเกรนมารีน่าอ่าวปอนะครับวันนี้ผมเดินทางมากับพี่เกลือครับสวัสดีครับเดินแต่นิดนึงนะครับมาถึงหมายกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลงเป็นเขาเรียกว่าคนหลายใจนะครับลงทั้งเกโลทั้งไมโครนะครับในงานเดียวกันนะครับไมโครชิกนะครับแล้วก็พ่วงนอนก็ไปนะครับเป็นเหยื่อมิสเตอร์ปานนะครับส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ GM นะครับ GM ไมโครชิกนะครับแล้วก็ตาเบ็ดนี่ครับผมจะนำเสนอนะครับตาเบ็ดมิสเตอร์ปานนะครับตัวนี้มีลูกตาด้วยนะครับโอเคนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับมีปลาเข้าหรือไม่ผมจะได้ปลาไหมรบกวนติดตามชมด้วยครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ก็หาเหลี่ยมลงนะครับใส่รองเท้ามาปิดอันตรายด้วยขอทำไม้เหล็กมีตัวหรือไม่รู้ทั้งแกรูทั้งไมโครนะครับนะครับนี่ดำเมี่ยงเลยครับผมกระมงนะครับมงตาแดงมงตาแดงครับโอ้โหนี่ถึงนู่นแล้วยังอยู่ครับยังอยู่ครับใช่ครับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าดำอยู่นั่นก็คือเป็นฝูงกระมงตาแดงนะครับซึ่งกระมงตาแดงเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามแนวน้ำตื้นแนวขอบชายฝั่งแบบนี้นะครับซึ่งการตีชายฝั่งนะครับการที่เราอยู่บนฝั่งเนี่ยจะทำให้ปลาพวกนี้จะกัดเบ็ดเราโอกาสที่จะกัดเนี่ยยากหน่อยนะครับยากกว่าที่เราตีจากบนเรือนะครับเนื่องจากว่าปลาจะอยู่ริมฝั่งนะครับแล้วเราตีเบ็ดออกไปสู่ด้านนอกนะครับพอเรากรอกลับมาเนี่ยเหยื่อเราจะลอยนะครับทำให้ปลาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับหรือมันเห็นแล้วนะครับแต่มันไล่กัดเหยื่อไม่ทันนะครับเรายกขึ้นมาก่อนแต่ถ้าจังหวะที่มันเห็นทันเนี่ยมันก็จะชาร์จอย่างเต็มที่ครับมีกี่ตัวมันจะรุมหมดเลยครับแล้วก็ได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราอยู่บนเรือเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับเราตีลงมาตีเข้าหาชายฝั่งเนี่ยปลาพวกนี้มันจะอยู่ชายฝั่งนะครับมันจะอยู่น้ำตื้นนะครับปลาพอเราตีจุดลงจุดที่ปลาอยู่เนี่ยมันก็จะกัดเหยื่อนะครับ
เพราะว่าปลาเนี่ยมันเห็นเหยื่อเราได้ชัดเจนนะครับเพราะเราตีลงจุดที่ปลาอยู่นะครับเราตีเข้าหาใจฝั่งนะครับทำให้ปลากัดเหยื่อเราได้ดีกว่าเราตีจากใจฝั่งออกไปด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมลองสังเกตดูนะครับก็ลองไปตามกันดูนะครับว่าเจอหมายแบบนี้ตีจากบนเรือเข้ามานะครับแต่ว่าต้องระวังหินนิดนึงนะครับเพราะว่าตะกั่วจะติดหินได้ง่ายนะครับก็ไปรับชมกันต่อครับนู่นฝั่งนู้นนะครับกระมงขาวมงตาแดงสวยๆเลยนี่ครับฝั่งนู้นนี่ครับมงตาแดงเจอแล้วเลือกมงฝั่งนู้นมงตาแดงตัดไมโครจิกเช็คเว้ย20 กรัมแหลมเลยครับหย่อนน้องข้างๆใช่ไหมหย่อนข้างตาแดงครับเฮ้ยหลุดสายไม่ตันนะครับสายไม่ตันนี่ครับมงตาแดงก็ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวนะดูปลายกันแล้วก็ดูขวดน้ำนะครับนานๆ เต็มก้อครับผมเต็มก้อครับผมว่าทำไมนะครับเต็มก้อเลยแล้วก็นู่นอีกลูกหนึ่งนะครับลูกหนึ่งก็นู่นท้ายนะครับเต็มกันแนวกันขึ้นเลยโอเคครับทริปนี้ร้อนตับแตกครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับเล็กน้อย3-4 ตัวนี่กระมงกระเขาพี่เกลือกนี่พี่เกย์อยู่ได้เก่งเห็นบ้างพี่ใช้ได้ครับตัดไป3 ตัวปลาเก๋าไซส์ใหญ่กระมงใช้ได้อยู่กระมงเยอะเนาะเป็นฝูงเลยลูกกระมงไซส์นี้เป็นฝูงเลยใช้ฝ่ามือได้ครับโอเคครับก็เป็นทริปสั้นๆนะครับสนุกนะครับพักผ่อนแต่ว่าร้อนตับแตกแล้ววันนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ